นอกจากนั้นนะครับเรายังสามารถจัดระบบเสียงของแค้น8จากหน่วยเสียงพื้นฐานทั้งเบิดเมื่อกี้นะครับผมนั่นก็คือโน้ตลาทีดูเรมีฟาและก็ซ่อนนะครับก็เห็นได้ชัดเจนนะครับว่าคู่เสียงทั้งเบิดหรือว่าระดับเสียงทั้งเบิดของแค้น8 1เต้านี่ก็จะมีทั้งเบิดอยู่7ระดับเสียงดังนั้นสเกลของแค้น8 1เต้าเนี่ยครับก็จะจัดอยู่ในมาตราของระบบ Diatonic Scale คือบันไดเสียงแบบ7เสียงนั่นเองครับ